สวัสดีค่ะ มื้อนี้มากินเกาเหลาจ้ะไม่ได้คุณซื้อเกาเหลาน้ำตกซื้อตรงหน้าหมู่บ้านเนี่ยจ้ะมาเด้อจะมากินน้ำกันบอกใส่น้ำตาลจ้ะเกาเหลาอยู่นี่ขายถุงละ50 บาทโอ้แล้วก็มีไอ้นี่ไก่2 ไม้จ้ะเนื้อไก่ถั่วงอกพักเพิ่นมีถั่วงอกกินเหลือไหมเนี่ยหลายค่ะจ้ะโอ้ยฮ้อนฝนจะตกจ้ะฟ้าวจะตายฟ้าวน้ำฝนมาเด้อจ้ะมาเด้อมากินเกาเหลาน้ำกันเปิดปรุงมาแล้วนะจ๊ะบุ๋มบอกต้องใส่น้ำตาลบ่ค่อยแซ่บพอกินได้แวะเซเว่นจ้ะก็เลยซื้อขี้ค้านเฮ็ดบ่รู้จะเฮ็ดอย่างกินจ้ะมาเด้อจะกินละเป็นเกาเหลาเนื้อนะจ๊ะหมูบ่มีแถวนึงมีแต่เนื้อจ้ะกลิ่นแห้งโหระพางามซื้อไข่ต้มมานำจ้ะจะบอกกินหรอกเอาไว้กินมื้ออื่นจ้ะมื้ออื่นตอนเช้าฮ้อนเป็นเนื้อนะจ๊ะเนื้อไก่เห็นอยากกินจ้ะแซ่บอยู่เด้อกินไปกินมากก็ได้แต่กินมันแห้งจ้ะ
กลิ่นเนื้อเป็นเอกลักษณ์เนาะกลิ่นมันแห้งมาเด้อจ้าว่าจะกินตำมะฮุ่งเขาบอกขายจ้ะแม่ค้าบอกขายก็เลยบ่ได้กินเพื่ออะไรผมเนี่ยเปียกหมดจ้ะคือฝนจะตกฟ้าวกับฟ้าวน้ำฝนจ้ะกึ่งย่างกึ่งแลนอิ่มจ้าวันนี้อ๋อพอแล้วจ้ะอิ่มยังเหลืออยู่เก็บไปกินอีกบัดหิวจ้ะผมก็ได้แค่นี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานบ้านน้อยให้บุ๋มแน่เด้อจ้าเข้ามาเบิ่งเข้ามาเป็นกำลังใจให้บุ๋มแน่จ้าบุ๋มจังสิมีกำลังใจให้คลิปต่อไปจ้า
ยังแดกอะขอบคุณล่วงหน้าค่ะ